ระบบอาหารปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง1 ใน 3ของก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่บนโลกใบนี้เนี่ยแทบจะไม่เหลือพื้นที่นะครับแต่ว่าพื้นที่การเกษตรที่เราใช้ไปเนี่ยสัดส่วนที่สำคัญมากคือใช้ไปเพื่อผลิตเนื้อสัตว์เพียงแต่ว่าเราจะรอให้ถึงวันนั้นแล้วเราค่อยปรับหรือเราจะเริ่มปรับวันนี้จีนเนี่ยเข้าไปแล้วส่วนที่1เวียดนามเนี่ยอีกไม่กี่ปีเขาก็แซงเราเรื่องนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ทั้งโลกอย่างแน่นอนก็คือการปฏิรูปอาหารมุมด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยในสภาพยุโรปเนี่ยไม่เกินสักวัน 7-8 ปีนับจากนี้ภาคการเกษตรของเขาจะเป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับ1แซงเลยตัวที่จะเซฟโลกได้มากที่สุดคือการลดเนื้อสัตว์ต้องกิน Green Talk Podcast ปัญหา PM 2.5 ภูเขาหัวโล้นน้ำท่วมโคลนถล่มโลกร้อนปลาหมดทะเลเชื่อไหมครับว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการกินของพวกเราครับการกินที่ว่านี้ก็คือการกินเนื้อสัตว์ที่มากเกินไปครับพูดแบบนี้คนรักเนื้อสัตว์อย่าเพิ่งเอารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านผมนะครับแต่ว่า EP นี้เราจะพามาให้เห็นแง่มุมแล้วก็อิทธิพลต่อเรื่องการกินของเราว่ามีผลต่อโลกและเราสามารถช่วยโลกแค่ปรับเรื่องการกินได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราใน EP นี้เนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าต่อให้เราเจอเทคโนโลยีที่วิเศษที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอีกต่อไปก็ตามแต่ปัญหาโลกร้อนก็ยังคงอยู่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนระบบการผลิตอาหารของโลกเราครับผมพอดแคสต์นี้สนับสนุนโดยแอนซิลฟูกที่นอนอันดับ1ที่คนเกาหลีไว้วางใจด้วยเส้นใยหรือสตริงหลาย10ล้านเส้นรองรับทุกสรีระการนอนลดอาการปวดหลังและเรายังสามารถปรับระดับความนุ่มความแน่นได้เองถึง10ระดับด้วยชุดสมาร์ทคอนโทรลเลอร์ไม่เก็บไรฝุ่นลดสาเหตุของโรคภูมิแพ้ได้ที่นอนแอนซิลนะครับที่นอนที่เป็นนวัตกรรมนะครับฟูกที่นอนที่พี่ก้องใช้เองรีวิวเองทำจากวัสดุที่รีไซเคิลได้ 100% ม้วนเก็บได้ประหยัดพื้นที่ทั้งการขนส่งและไม่เป็นภาระต่อโลกฟูกที่นอนที่ดีต่อสุขภาพดีต่อโลกแอนซิลกรีนใจช็อปแหล่งรวบรวมไอเทมที่จะทำให้ไลฟ์สไตล์รักโลกของเราง่ายขึ้นทั้งเครื่องกำจัดเศษอาหารแก้วเครื่องดื่มกล่องอาหารพกพาหลอดใช้ซ้ำได้หาของขวัญของใช้เพื่อไลฟ์สไตล์ใส่ใจโลกลองเข้ามาดูที่เพจ Green ใจช็อปกันนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการขึ้นปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก้องกิน Green Talk Podcast วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการปรับเปลี่ยนการกินรูปแบบใหม่นะครับสำหรับปีใหม่นี้เพื่อให้ดีต่อเราแล้วก็ดีต่อโลกด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันนะครับจากคุณจักรชัยโฉมทองดีผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทิวคอลเลกทีฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณก้องครับก่อนอื่นที่จะไปเข้าเรื่องของการกินเปลี่ยนโลกนะครับขอถามสั้นๆกันครับเมื่อเช้าคุณจักรชัยทานอะไรมาครับโอ้คือปกติมื้อเช้านี่มื้อใหญ่ของผมฮะครับแต่ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันก็คือว่าในมื้อเนี่ยพืชเยอะมากก็ทั้งผักทั้งพืชเช่นก็จะมีผลไม้มีผักมีถั่วมีอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีภรรยาทำซาวโดอร่อยอันนี้เป็นสิ่งภูมิใจมากประจำบ้านเพราะฉะนั้นผมก็จะทานประมาณอย่างเงี้ยตอนเช้าเกือบทุกเช้าก็จะมีซาวโดแผ่นหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นสลัดชามโตซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าวิธีการปรับสมดุลปรับอะไรเรื่องต่างๆของจานอาหารของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคำว่าสมดุลเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมทีนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณจักรชัยให้มากขึ้นนิดนึงครับว่าแบ็กกราวด์หรือว่ามิชชั่นภารกิจต่างๆที่ผ่านมารวมถึงองค์กรที่ทำอยู่อย่างทิวคอลเลกทีฟเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับได้เลยครับคือจริงๆผมทำงานในด้านของงานวิจัยแล้วก็งานข้อมูลส่งเสริมในองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในช่วงประมาณปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของ climate change เรื่องของโลกร้อนเราเห็นว่าเรื่องนี้ส่งผลมากนะครับอุณหภูมิโลกก็ไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนนะครับแล้วก็จะมีทางออกอะไรบ้างที่เราคิดว่ามันจะสามารถที่จะมีประโยชน์ร่วมนะครับดังนั้นองค์กรที่ผมทำงานด้วยในปัจจุบันก็คือ Tilt Collective เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ช่วยเสนอทางออกนะครับที่จะมีประโยชน์ร่วมกับมนุษย์กับโลกกับระบบเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นเราเป็นองค์กรระดับโลก
ก ครับ ทำงานในหลายประเทศครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเรียกว่าเป็นประเทศแรกในเซาท์อีสต์เอเชียซึ่งเราคิดว่ามีบทบาทสำคัญและอยากที่จะส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านและสร้างโอกาสตรงนี้ครับ คือเขาเห็นความสำคัญของประเทศเรายังไง อย่าเรียกว่าเขาเห็นความสำคัญอย่างไรเลยครับเราพยายามทำให้เขาเห็นความสำคัญ หลายคนมองว่าจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆเพราะฉะนั้นพอมาพูดถึงเรื่องของระบบอาหาร ครับ ประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆอีกต่อไป อ่า บางคนพูดเราว่าเราเป็นมหาอำนาจของอาหารโลกด้วย เคยได้ยิน ซ้ำ ว่า นะครับ ครัวของโลก เป็นครัวของโลก ะไรย่า ซึ่งอันนี้ เ จริงครับเราเป็นประเทศที่ส่งออกอาหารเนี่ยในระดับต้นๆของโลกนะครับจากหลายร้อยประเทศเนี่ยเราส่งออกอาหารระดับ11ของโลกซึ่งถือว่าต้นมากนะครับเราเป็นผู้ส่งออกเน็ตโปรตีนเนี่ยรายเดียวของเอเชียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ส่งออกไก่ ครับ อันดับ4ของโลกนี้เป็นต้นอาหารไทยเป็นอาหารที่ทั่วโลกรู้จัก ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีการนำเรื่องของความยั่งยืน ครับ เข้ามาในอาหารไทยมีเรื่องของความดีต่อสุขภาพ ครับ healthiness อย่างเงี้ยเข้ามาเราคิดว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็น่าจะส่งสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ครับถ้าอย่างนั้นเรามาคุยถึงปัญหากันเลยครับว่า ระบบการผลิตอาหารที่เมื่อกี้ผมเกริ่นขึ้นไปตอนต้นเนี่ยนะฮะมันฟังดูยิ่งใหญ่โอเวอร์เหลือเกินระบบการผลิตอาหารมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของปัญหาของโลกตอนนี้ครับ ถ้าเราพูดเรื่องของโลกร้อนนะครับ ครับ กิจกรรมหลายอย่างของมนุษย์ก็ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกิจกรรมที่เมื่อกี้คุณก้องพูดถึงตั้งแต่ตอนต้นรายการก็คือว่าการเผาตัวพลังงานฟอสซิลแน่นอนเราต้องแก้ไขต้องจัดการ เช่น ถ้าเกิดว่ามาใช้พลังงานหมุนเวียนได้มากขึ้น ครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ดีแน่นอน แม้ว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้สำเร็จ ครับ ไม่ต้องสำเร็จวันนี้นะครับสำเร็จเมื่อวานนี้ คือไฟทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยมาจากพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดซึ่งดีและจำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับ แต่มันยังไม่พออเพราะว่าโลกเราสะสมก๊าซเรือนกระจกมากเหลือเกิน ครับ เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไขได้เนี่ยมันจะต้องไปมองในมิติอื่นด้วย ทีนี้เรามีมิติหนึ่งซึ่งเราไม่เคยมองในมุมของโลกร้อนมาก่อน ซึ่งก็คือระบบอาหาร ระบบอาหารปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง1 ใน 3ของก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของโลกใบนี้ ถ้าเราไม่ปฏิรูปเรื่องของระบบอาหารเนี่ยต่อให้เราทำทุกอย่างที่เหลือในโลกนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ครับ ตามอุดมคติเลยนะครับ ครับ ภายในสิ้นคริสตศตวรรษนะฮะ ครับ ก็อีกประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ70 กว่าปีนับจากนี้เนี่ยนะครับ ครับ โลกของเราเนี่ยจะอุณหภูมิสูงขึ้นทะลุเกินกว่าความตกลงปารีสคือ ครับ 1.5 ไปแตะแล้วน่าจะทะลุ2 องศา ซึ่งอันนั้นนะคือหายนะหายนะเพราะฉะนั้นประมาณรุ่นหลานเรา ครับ อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ไม่ต้องสิ้นคริสตศักราชก็ได้ครับผมว่าเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะเร็วกว่านั้น อันนี้อาจจะมองในมุมแบบว่า ใช่ไหมครับ แง่บวกนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องเราไม่แตะเรื่องอาหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่บนโลกใบนี้เนี่ยแทบจะไม่เหลือพื้นที่แล้วครับ ครับ จะประเทศไทยเรารู้อยู่แล้วจริงๆเราอยากมีป่าไม้มากกว่านี้ ทุกประเทศก็อยากมีป่าไม้มากกว่านี้ป่าไม้มันลดลงไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่หนึ่งโลกใบนี้ไม่ได้มีพื้นที่มากไปกว่านี้แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราใช้พื้นที่การเกษตรเต็มพิกัดแล้วว่างั้นเราเต็มที่แล้ว ครับ แต่ว่าพื้นที่การเกษตรที่เราใช้ไปเนี่ยสัดส่วนที่สำคัญมาก คือใช้ไปเพื่อผลิต เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ จากสมมติ 100% เนี่ยนะคุณก้องว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ในการผลิตสัตว์ เอาจริงผมเคยเซิร์ช เพราะว่าผมเคยจะไปพูดในงานเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวเช็คกับคุณจักรชัยอีกทีก็ได้ครับ ประมาณ 70เกือบ 80%ประมาณ 77% เป๊ะเลยแม่ข้อมูลถูกต้องเป๊ะเลยครับ ผมเคยเซิร์ช 77%ครับ แล้วทำไมผมถึงจำได้ปกติผมจำไม่ค่อยได้ ครับ แต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่มันช็อกผมมาก ครับ ว่าเฮ้ยเราใช้พื้นที่สมมุติว่าพื้นที่การเกษตร 100% เนี่ย 77%เนี่ยเราใช้เพื่อผลิตเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชจริงๆเรามันไม่ได้ปลูกพืชเพื่อเรากินเองอย่างเดียว ใช่ครับ เราปลูกพืชแล้วก็ไปเป็นอาหารสัตว์ด้วย ใช่ครับ ซึ่งใช้พื้นที่และใช้ทรัพยากรอย่างมาก ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เกือบ 80% เลย ใช่ครับ โอ้โหนั่นก็คือทรัพยากรที่เราใช้ไปในการผลิตเนื้อสัตว์ ใช่ครับ ครับมันคอนซูมอะไรยังไงบ้างครับผม ถ้าเราดูแล้วเนี่ยพื้นที่ป่าที่ถูกถาง ครับ มากที่สุดเนี่ยถูกถางมาเพื่อเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูเฉพาะในมุมของการผลิตปศุสัตว์ ครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่จะเป็นหมูจะเป็นวัวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับเท่ากับ2 ใน 3ของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยมาจากภาคอาหาร เพราะฉะนั้นพอเราบริโภคสัตว์เยอะๆเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่มันถูกใช้ไปในการเลี้ยงสัตว์ ครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมมันต้องเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์เราบริโภคสัตว์เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกกินเนื้อก็คือเนื้อนมไข่คือ ครับ แหล่งที่มาของโปรตีน ครับผม นะครับแต่จริงๆเนื้อสัตว์ไม่ใช่แหล่งโปรตีนเดียวของโลกใบนี้
สัตว์อ่ะเขาได้โปรตีนมาจากพืชแล้วเราก็ค่อยไปบริโภคเขาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ได้โปรตีนของพืชผ่านจากสัตว์มาอีกทีหนึ่งเพียงว่าการที่เราบริโภคผ่านแบบนี้เนี่ยมันมีการสูญเสียระหว่างทางเราจะต้องหาโปรตีนเนี่ยไปเลี้ยงไก่เพื่อไก่จะให้โปรตีนเราไม่ใช่ว่าเอาเขาเรียกข้าวโพดกี่กิโลไปเลี้ยงไก่แล้วได้เนื้อไก่กี่กิโลนะอันนี้สกัดเอาโปรตีนเลยนะเอาแบบเอาข้าวโพดมาสกัดเอาเฉพาะโปรตีนเอาถั่วเหลืองมาสกัดเฉพาะโปรตีนอะไรที่เป็นโปรตีนเนี่ยต้องเอาโปรตีนให้ไก่เท่าไหร่แล้วไก่ถึงให้เรามาเท่านั้น5:1หมายความว่าเราจะต้องปลูกพืช5เท่าเพื่อให้ไก่และไก่ให้โปรตีนของเรา1ไอ้5เท่านั้นคือสกัดเฉพาะโปรตีนด้วยนะใช่เป็นโปรตีนให้เขาเรียกอัตราแลกโปรตีนหรือโปรตีนคอนเวอร์ชัน5:1เพื่อส่งต่อมาให้เราแค่1ส่วนเท่านั้นใช่ครับจากต้นทางคือ5ส่วนสกัดโปรตีนมาถ้าเป็นเนื้อหมูอยู่ที่ประมาณ11เท่าครับโอ้11เท่าครับส่วนท่านที่นิยมสเต็กเนื้อวัวอันนี้อยู่ที่ประมาณ33เท่าโอ้โหอันนี้มันก็เลยเป็นสัดส่วนพื้นฐานว่าทำไมการใช้ทรัพยากรเพื่อการที่เราได้สารอาหารผ่านสัตว์มันถึงเป็นการใช้ทรัพยากรที่เยอะมากพอใช้ทรัพยากรมันก็เลยมาถึงเรื่องของพื้นที่อย่างที่คุยไปเมื่อสักครู่นี้นะต้องใช้พื้นที่เยอะพอมีกิจกรรมเยอะก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะนะครับมันไม่ใช่แค่ลุกป่าครับกิจกรรมทั้งหมดในการผลิตมันก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับต้องใช้น้ำเยอะนะครับบางทีมีผลข้างเคียงเช่นเรื่องของฝุ่นควันปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในเขตพื้นที่ที่จัดการเรื่องของซากสิ่งของเหลือทางการเกษตรไม่ได้มีการเผามีการอะไรประมาณนี้มันก็เลยส่งผลกระทบตามมานะฮะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราบริโภคเต้าหู้นะครับเทียบกับการบริโภคเนื้อหมูอันนี้เพื่อให้ได้โปรตีนเท่ากันนะครับในกรณีของเนื้อหมูเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าประมาณ15เท่าถ้าเทียบกับเต้าหู้หมายความว่าเราได้สารอาหารเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหมูเนี่ยปล่อยมากกว่า15เท่าในกระบวนการผลิตของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับในกรณีของการใช้น้ำเนี่ยเป็นว่าเนื้อสเต็กแล้วกันฮะสเต็กชิ้นหนึ่งเนี่ยอันนี้เราก็เท่ากันนะครับเปรียบเทียบกรณีกับการจะเอานี้ชิ้นหนึ่งก่อนโปรตีน100 กรัมเนื้อสเต็กก็จะประมาณสัก300 กว่ากรัมโอ้ก็ไปร้านอาหารสั่งเนื้อสเต็กก็โดยมากก็300 กรัมอะไร350 400เนี่ยนะครับถามว่าต้องใช้น้ำเท่าไหร่คุณก้องทราบไหมฮะเพื่อเอาเนื้อ1ชิ้นเนี่ยนะเนื้อ1ชิ้นเนี่ยต้องใช้น้ำเพื่อให้ได้เนื้อ1ชิ้นเนี่ยเท่าไหร่โอ้โหชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมั้งครับไม่กี่ลิตรมั้งครับก็ลิตรหนึ่งก็ขวดหนึ่งนะฮะตัวชิ้นหนึ่งของเขาเนี่ยยัดเข้าไปในขวดก็ยังไม่เต็มครับต้องใช้น้ำในการผลิตสเต็กสักผมให้สัก3ลิตรน้ำ3ขวดชิ้น300 กรัมขอให้ลองอีกทีหนึ่งไกลอยู่ครับไกลเลยเหรอครับไกลเอามาเป็นโหลนึงเลย12ขวดน่าจะประมาณ768ขวดครับเดี๋ยวผมดู728ขวดคือ728ลิตรเพื่อให้ได้สเต็ก300 กรัมชิ้นหนึ่งครับถ้าเกิดเล็กลงมาหน่อยก็ทั่วไปพูดก็600กว่าลิตรนะฮะคนตัวเลขที่เขาพูดกันอยู่ทั่วไป600กว่าลิตรเพื่อให้ได้สเต็กหรือเวลาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยนะครับใช้น้ำประมาณ600กว่าลิตรครับก็คือน้ำที่เสียไปตั้งแต่กระบวนการผลิตอาหารเพื่อก่อนจะมาเลี้ยงวัวใช่แล้วก็การเลี้ยงวัวการจัดการต่างๆทั้งหมดเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยมาสู่เรานะครับ600กว่าลิตรแต่ตัวเลขสถิติของผมเนี่ยถ้าศึกษาอย่างละเอียดเนี่ยคือ728ลิตรเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็คือแต่การปลูกพืชก็ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะครับมันก็ต้องใช้น้ำเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับทุกอย่างใช้น้ำหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าการใช้นั้นเนี่ยก็เป็นการใช้ที่มีประสิทธิภาพขนาดไหนในกรณีของเนื้อวัวเนี่ยมันใช้มากกว่าหลายเท่าตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจากเนื้อวัวมาเป็นพืชหรือตัวเลือกอื่นๆทั้งโปรตีนเนี่ยก็จะลดตรงนี้ลงไปได้นะครับการใช้พื้นที่ก็เช่นเดียวกันลองเปรียบเทียบกับเต้าหู้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ยนะครับเพื่อให้ได้โปรตีนที่เท่ากันเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ในการผลิตเนื้อวัวเพื่อให้ได้โปรตีนที่เท่ากันมากกว่าประมาณ70กว่าเท่าเพราะอย่างที่เห็นว่าเรามีพื้นที่เกษตรที่อาจจะมีข่าวว่าไปบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ต่างๆด้วยถ้ามองในภาพรวมจริงๆภาพใหญ่จริงๆก็คือเราผลิตพืชผลเหล่านั้นเพื่อมาเลี้ยงสัตว์จำนวนมากครับส่วนใหญ่เลยก็ข้าวโพดที่เราเห็นผลิตเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นที่มาของอาจจะประเด็นทางด้านคุณภาพอากาศต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกือบทั้งหมดผลิตเพื่อเลี้ยงสัตว์
เกือบทั้งหมดผลิตเพื่อเลี้ยงสัตว์แล้วข้าวโพดที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าครึ่งผลิตในเขตที่รัฐประกาศว่าเป็นป่าเรียกว่าผลิตในเขตป่าดังนั้นก็ตรงอย่างที่คุณก้องบอกเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ครับผมเราพูดถึงป่าไปแล้วทะเลนะครับมีผลกระทบอะไรไหมครับคือจริงๆเรื่องเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเขาเรียกว่าแต่ก่อนผมใช้คำภาษาอังกฤษว่า double tragedy ครับคือเราบางทีต้องไปถางป่านะครับเพื่อปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็ในกรณีของถ้าเป็นแถวลาตินอเมริกาเนี่ยป่าอเมซอนก็จะโดนเยอะอันนั้นเขาจะปลูกถั่วเหลืองครับทางบ้านเราจะปลูกข้าวโพดซึ่งข้าวโพดเนี่ยก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นป่าเนี่ยได้รับผลกระทบละอีกด้านหนึ่งทรัพยากรสำคัญก็คือทะเลแต่การเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหล่งโปรตีนที่มาส่วนหนึ่งที่เป็นแหล่งโปรตีนแบบเข้มข้นเนี่ยนะครับก็จะมาจากทางทะเลนะครับที่เราสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าปลาเป็ดนะคือก่อนหน้านี้ผมเคยคุ้นเคยอยู่กับพี่น้องประมงพื้นบ้านมาเยอะปลาเป็ดเนื่องจากว่าจับขึ้นมาแล้วคนไม่ทานมันเล็กเกินไปบางทีมันติดมามันอะไรมามันเป็นสายพันธุ์ที่มันเล็กคนไม่ทานก็ไปเลี้ยงสัตว์เขาก็เรียกปลาเป็ดปลาไก่เอาไปเลี้ยงสัตว์อย่างนี้เนี่ยนะครับแต่ต่อเดิมเขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลพลอยจับหรือเป็น by catch ครับผมไปมาไอ้ปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยกลายมาเป็นเป้าหมายหลักของการทำประมงอุตสาหกรรมจำนวนมากนะครับการทำประมงอุตสาหกรรมประมงออกไปเพื่อไปจับปลามาเป็นอาหารสัตว์เพื่อไปจับปลามาเป็นอาหารสัตว์ซึ่งก็คาดหวังเจ้าปลาเล็กปลาน้อยเหล่านั้นปลาเล็กปลาน้อยแล้วเข้าโรงงานปลาป่นโรงงานปลาป่นก็ส่งเข้าโรงงานอาหารสัตว์เอาไปผสมรวมกับข้าวโพดที่ปลูกบนภูเขาดังนั้นมันก็เหมือนเอามาจากทะเลก็มาจากภูเขาทีนี้บนภูเขาเราเรียกว่าถางเขานะฮะเราไปถางป่าแล้วก็ปลูกข้าวโพดในกรณีของทะเลเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้จับในลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอวนลากนี้เป็นต้นลากเดี่ยวลากคู่แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นอวนขนาดใหญ่ซึ่งเราลากไปโดยเฉพาะลากไปตามหน้าดินใต้ทะเลมันก็จะเหมือนเป็นการถางทะเลไปในตัวปะการังสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆในทะเลถูกเอาไปหมดหนีรอดไม่ได้แล้วครับเพราะอวนตาถี่มากครับผมจะไม่แตะเรื่องนี้เท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงการออกกฎหมายที่เพิ่งออกมาที่เขาว่าอวนมุ้งอวนอะไรเนี่ยนะฮะมันไปจับมาเยอะประเด็นก็คือพอไปจับมาเนี่ยการไปจับปลาเล็กมาน้อยปลาน้อยมามันก็ไปทำลายระบบนิเวศแล้วล่ะไปทำลายปะการังระบบนิเวศแล้วล่ะแต่จุดที่ปวดหัวใจที่สุดก็คือว่ามันไม่ได้ไปจับปลาที่เขาโตแค่เท่านั้นไปจับปลาซึ่งเขาจะโตมาเป็นปลาอินทรีปลากระพงนะครับปลาหมอปลาต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับแต่เขายังตัวเล็กอยู่พอเขายังตัวเล็กแล้วไปจับเขามาเนี่ยนะครับเขาก็ไม่มีโอกาสได้โตนอกจากเขาไม่มีโอกาสได้โตเนี่ยเขาก็ไม่มีโอกาสได้ขยายพันธุ์เพราะเขายังไม่เข้าสู่วัยที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับดังนั้นการจับสัตว์น้ำวัยอ่อนการทำการประมงแบบนี้มันจึงส่งผลต่อระบบนิเวศไม่เพียงแต่ปัจจุบันมันจะต้องมองไปในอนาคตด้วยนะครับแล้วพอเราเอาตัวสัตว์น้ำวัยอ่อนเหล่านี้มาเนี่ยเล่ามาทำเป็นปลาป่นไปเรียกเขาว่าปลาเป็ดเคยมีงานวิจัยตอนที่ผมเคยทำเมื่ออยู่หลายปีก่อนที่จะมาทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับพบว่าเวลาไปจับขึ้นมาเนี่ยปลาส่วนใหญ่ที่อยู่ในอวนที่จับขึ้นมาเนี่ยเป็นสัตว์น้ำวัยอ่อนไม่ใช่เป็นปลาตัวเต็มวัยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายการทำประมงคือไปจัดการเด็กในทะเลซึ่งผมว่าไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ทราบได้ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าเราอนุญาตให้ทำแบบนี้เนี่ยผลกระทบจะกลับมาแต่ในขณะเดียวกันข่าวดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการจัดการที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับแน่นอนภาครัฐก็มีเรื่องของการเว้นฤดูการวางไข่ซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่เพียงพอวางไข่เสร็จเขาโตขึ้นมานิดเดียวจับเขาหมดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วต่อไปก็จะมีไข่มาวางไข่อีกอันนี้ก็เว้นฤดูการวางไข่ดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการกำหนดตาอวนและอุปกรณ์การจับสัตว์น้ำเนี่ย
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำแล้วก็มีปลาเป้าหมายที่ชัดเจน ครับผม นะครับจะไปลากมาหมดอย่างนั้นไม่ได้ ครับ บางทีเอาเทคนิคในต่างประเทศมาเนี่ยหน้าน้ำไม่เหมือนกันบางของเขาเนี่ยเป็นซิงเกิลสปีชีส์เป็นสัตว์น้ำชนิดเดียวไปจับมาแอนโชวีได้ ครับ ทั้งวัวนี่มีแอนโชวีบ้านเรามันเป็นเขตเขาเรียกว่าเขตร้อน ครับ เขต tropical area ซึ่งดีมีความหลายชีวภาพสูงมาก ครับ ทั้งในป่าและในน้ำดังนั้นพอไปทำอะไรกับป่าเนี่ยการสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติมันถึงสูง เนื่องจากว่าความหลากหลายมันถูกจัดการไปหมด ในน้ำก็เช่นเดียวกันเราไปแยกสัตว์น้ำไม่ได้ ไปเปิดไฟล่อปลาเข้ามา มันไม่ได้แค่ปลากระตักครับมันได้ลูกปลาทูมันได้ลูกปลาอินทรีมันได้อะไรต่างๆมาด้วย ครับผม ซึ่งอันเนี้ยพอมารวมกันปุ๊บมันก็ส่งผลดังนั้นกลับมาสู่ที่แล้วอันนี้เอาไปให้ขายเพราะไม่ใช่คนกินอีกแล้วนะครับคุณกินบ้างนะครับปลาข้าวสารอะไรที่คนไปบริโภคก็ ครับ ลดลงได้ก็ดีนะครับ ครับ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เข้ามาสู่โรงงานอาหารสัตว์ ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับสัดส่วนของการบริโภคเนื้อสัตว์ลงเนี่ยทะเลก็จะได้ประโยชน์มากๆเลย จากเดิมที่ปลาเล็กปลาน้อยที่เรียกว่าปลาเป็ดแล้วเอามาทำเป็นปลาป่นเนี่ยนะฮะเป็นได้มาเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้จากการจับ ใช่ครับ by catch เนี่ยนะครับ ใช่ กลายมาเป็นจุดประสงค์หลักในการไปจับ ก็เพราะว่าดีมานด์ทางฝั่งของการบริโภคเนื้อสัตว์ ใช่ มีเยอะ ใช่ เรา ครับ ต้องเลี้ยงสัตว์เยอะ ใช่ มีดีมานด์เรื่องอาหารสัตว์เยอะ ใช่ครับ ก็เลยกลายเป็นจุดประสงค์หลักในการที่จะเอามาให้ได้มากที่สุดปลาเล็กปลาน้อยก็เอามา ใช่ครับ อ๋อ คือจะเรียกว่าเกิดดีมานในการบริโภคเนื้อสัตว์ต้องเรียกว่าอย่างนี้เนอะเนื้อสัตว์ถูกกระตุ้นให้บริโภคมาก เกินกว่าที่เราเคยบริโภคมาในยุคสมัยใด ๆ ในประวัติศาสตร์มนุษย์ ครับ ผมไม่ได้มองว่าอยู่ดีผู้บริโภคจะนึกอยากจะบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้นมา ครับ มันเพิ่มขึ้นมาแต่มันมีเหตุผลในการเพิ่ม มัน ครับ ถูกกระตุ้นมันถูกเร้า มันถูกให้ข้อมูลบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ถึงเข้าถึงเนื้อสัตว์เหล่านี้ได้ง่ายลองคิดดูถ้าเราย้อนกลับไปในยุคบรรพบุรุษเราอ่ะ ครับ การได้เนื้อสัตว์มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านได้พืชมาง่ายกว่า ครับ ดังนั้นไม่ต้องดีเบตว่ามนุษย์เป็นมังสวิรัติหรือเป็นวีแกนมนุษย์เป็นพบุรุษนะครับหรือมนุษย์เป็นมนุษย์ก็คงบริโภคทุกอย่างที่มนุษย์บริโภคได้นะครับผมว่าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรอก เพียงแต่ว่ามันจริงอยู่ว่าเราเข้าถึงอาหารที่หลากหลาย ครับผม ได้มากกว่าทุกวันนี้แม้แต่เนื้อสัตว์เองหรือชนิดของสัตว์แมลงอะไรต่างๆเนี่ยเราเข้าถึงได้หลากหลายมาก ครับ ปัจจุบันมันแคบ ครับ แล้วมันก็เป็นระบบอุตสาหกรรมจึงส่งผลอย่างที่คุยกันมานะครับ ครับผม ทีนี้ประเด็นเรื่องของเมื่อกี้เราพูดเรื่องหมูไก่อะไรอย่างเงี้ย ครับ จริง ผม ๆมันมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งด้วยนะ แต่คงยังไม่ลงรายเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เพื่อจะบอกเฮ้ยงั้นเราไม่ไปจับในทะเลเดี๋ยวนี้เราเลี้ยงไม่ต้องห่วงทรัพยากรในทะเลหมดเนี่ย ครับ อันเนี้ยปล่อยโลกร้อนก็ไม่น้อยไปกว่าเอิ่มการที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะฮะการที่เรา ไปจับ กินเนื้อสัตว์บกเหมือนกัน อ๋อ นะครับและจำนวนมากนะฮะก็ต้องไปจัดสัตว์น้ำวัยอ่อนมาเพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยกันเอง ครับผม โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่เขาทาน ครับ สัตว์ด้วยกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลกระทบเช่นเดียวกัน ครับ การผลิตอาหารสัตว์ก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน ครับผม ดังนั้นทานอาหารทะเลดีแล้วครับแต่ช่วยดูรักษาทะเลของเราเอาไว้จะได้ปลาทะเลจากธรรมชาติ อ่า นะฮะคือปรับสมดุลใหม่ ครั นะ บ สมมุติเราลดเนื้อสัตว์บกลงหน่อยเนี่ยแล้วเราจะได้ปลาทะเลดีๆทาน โดยเฉพาะปลาจากประมงพื้นบ้าน ครับ ปลาที่จับด้วยวิธีดูแลธรรมชาติ ครับ ไม่มีสารเคมีที่ใช้ในการรักษาเขาบางทีปลาอุตสาหกรรมเนี่ยมันอยู่บนเรือนานกว่าจะมาถึงเรา ครับ จะต้องมีการใช้เคมีต่างๆมาเนี่ยนะครับ ผมสนใจที่คุณจักรชัยพูดเมื่อกี้ครับว่า ครับ เราถูกกระตุ้นให้รู้สึกมีความต้องการเนื้อสัตว์ ครับ ให้เนื้อสัตว์เป็นที่นิยม ครับ นะแล้วผมก็เพิ่งไปฟังจากCEO ของทางทิวคอลเลกทีฟเหมือนกันครับคุณซาร่าเขาบอกว่าเราเพิ่งจะถูกโปรโมทว่าเราต้องบริโภคเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่าการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นการที่จะช่วยประเทศ หรือว่าจะแบบว่ามีคุณค่าทางอาหารมีความแข็งแรงอะไรต่างๆ ซึ่ง ครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ได้บริโภคเนื้อสัตว์ในทุกๆมื้อหมายถึงคนในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ แต่พอหลังจากช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยกลายเป็นว่าในทุกๆมื้อจะต้องมีเนื้อสัตว์เป็นแต่ละมิลเลยเช่น ครับ เช้าควรจะบริโภคเนื้อสัตว์อะไรกลางวันควรจะเป็นอะไร ครับ เย็นก็ควรจะมีสเต็กเนื้อหรือมีอะไรเงี้ยเป็นแบบวัฒนธรรมในการกินไปเลย อันนี้ ครับ มันเกี่ยวข้องไหมครับว่าเอ้ยเราถูกทำให้เชื่อว่าเราต้องบริโภคเนื้อสัตว์นะมาตั้งแต่ช่วงยุคนั้นเลย ผมว่าแบ่งเป็น2 ส่วนนะครับ ครับ หนึ่งความเข้าใจสมมุติเราไปถามใครทุกคนที่เรียนในระบบการศึกษามาเนี่ยบอกเราก็จะรู้จากอาหาร5 หมู่นะครับ ครับ แล้วเราก็มองว่ามันแยกขาดออกจากกันเลย ฟังก์ชันของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีของมัน ครับ เช่นเรื่องของโปรตีนเนี่ยก็เนื้อนมไข่ อ่า บริโภคไปบริโภคมาเนี่ย
มันเกินนะครับในสังคมตะวันตกเนี่ยบริโภคได้รับโปรตีนล้นเกิน ครับ ไปเป็นแบบ6 7 8เท่าตัวล้นนะโปรตีนล้น ครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคงจะคุยกันเรื่องสุขภาพโปรตีนล้นไม่ไปไหนแล้วครับ ครับ ก็ไปถ้าเป็นผู้ชายก็ไปที่พุงนะครับบางผู้หญิงก็ไปในที่ต่างๆ ที่ร่างกายสะสมไขมัน ครับ มันก็สะสมไขมันนะเพราะพลังงานมันก็ถ้าไม่ได้ใช้ ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆได้โปรตีนมากเกินไปก็ไม่ได้ว่าดีนะครับ ครับผม จริงโปรตีนไม่ควรขาดแต่ไม่ควรได้มากเกินไปดังนั้นเนี่ยหนึ่งผมว่าเป็นเรื่องความเข้าใจการเรียนรู้การสอนมา เพราะฉะนั้นการบริโภคเนื้อสัตว์หรือสัตว์จึงไต่ระดับมากขึ้นเรื่อยๆในขนาดเดียวกันมันมีการค้นพบวิธีการผลิต ครับ ปศุสัตว์ในลักษณะเขาเรียกว่าปศุสัตว์อุตสาหกรรมนะครับคือเลี้ยงจำนวนมากเลี้ยงแบบเข้มข้นนะครับในหนึ่งพื้นที่เนี่ยมีไก่หลายหมื่นตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาอยู่กันเป็นกรงแบบคอนโดตัวเล็กเปิดไฟปิดไฟเขากินตื่นกินเปิดไฟปิดไฟอยู่งั้นเนี่ยนะครับหรือหมูเนี่ยก็คือเอามาอยู่ในเขาเรียกว่าเล้าหรือคอกเล็กๆผมก็ไม่รู้จักศัพท์เทคนิคแต่ทราบว่าเขาก็จะแทบไม่ได้คือเขาต้องยืนตลอดเวลา ไม่ได้ขยับ เหมือนยืนตลอดชีวิต ไม่ได้พัก อย่างนี้นะครับก็เลี้ยงแบบเนี้ยอาจแบบเนี้ยมันทำให้ต้นทุนต่อหน่วยถูกลงด้วย แต่มันจำเป็นจะต้องมีการลงทุน ครับ มาก ดังนั้นก็จึงมันก็ต้องมีการโฆษณา มีการกระตุ้น มีการเร้าเพื่อให้สามารถผลิตในสเกลใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นการบริโภคของเราในปัจจุบันนี้จึงเป็นการบริโภคเพื่อตอบสนองการผลิตแบบสเกลใหญ่แบบขนาดใหญ่ เพราะมันทำให้ต้นทุนต่อหน่วยของผู้ผลิตเนี่ยน้อยลงแล้วก็มีมาจิ้นที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็เนี่ยถูกกระตุ้นให้เข้าถึงได้มากขึ้นก็จะผ่านการโฆษณาการสร้างค่านิยม ครับ นะครับหรือแม้แต่การผลักดันของนโยบายภาครัฐ ครับ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอย่างที่เรียนครับมันไม่ใช่ช้อยส์ที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติเสียทีเดียว ครับ นะครับมันเป็นช้อยส์ที่ถูกจัดวางเข้ามาทางการตลาด ครับ ต่างๆเหล่านี้แล้วก็เวลามันมีกระแสอาหารแบบใหม่ๆเข้ามา ครับ เช่นอาหารแบบย่างปิ้งย่างหรืออะไรประมาณเนี้ยมันเข้ามามันก็จะพืชผักมันก็ปิ้งได้นะแต่มันก็ถูกฟอร์มเข้ามาในรูปแบบนี้ ครับ ดังนั้นก็จึงมีการเขาเรียกว่า introduce หรือแนะนำให้ผู้บริโภคอาหารใหม่ๆอาจจะมาแต่ก่อนคนไทยไม่ค่อยรู้จักอาหารเกาหลีเดี๋ยวนี้รู้จักเยอะ ครับ พอรู้จักเยอะเราคุ้นชินแบบนี้มันก็เกิดกระแสมันก็ ครับ เติมมันไม่ใช่เป็นแค่เทรนด์ของอาหารตะวันตกอีกต่อไปบางอาหารตะวันออกก็มีเนื้อเยอะ ครับ หรือเนื้อเข้มข้นเช่นเดียวกันครับ โอเคครับก๊อกก๊อกก๊อกระหว่างกำลังฟังกันอย่างสนุกสนานเข้มข้นเลยนะครับพี่ก้องขอขั้นจังหวะนำเสนอโปรเจกต์ดีๆสักครู่หนึ่งนะครับผมอยากจะให้เห็นนะครับว่าชุดเฟอร์นิเจอร์ที่ผมและแขกรับเชิญนั่งอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากวัสดุอัพไซเคิลนะครับก็คือเราจะเห็นสีสันของผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ถูกนำมาดีไซน์นำมาชุบชีวิตใหม่นะครับตามคอนเซ็ปต์ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและก็ยังเป็น Zero Waste ด้วยนะครับป้องกันการเกิด Waste จากการผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญยังเป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ๆด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเหมาะกับองค์กรเหมาะกับโรงแรม ร้านอาหารคาเฟ่คอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่บ้านเรือนนะครับที่เราอยากจะสนับสนุน Circular Economy แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างก้องกินกรีนคอลแลบกับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เมืองไทยที่ชื่อว่าโมเบลล่านะครับเราสามารถที่จะคอสตอมชนิดของเฟอร์นิเจอร์ได้จะเป็นอาร์มแชร์เป็นโซฟาเป็นอะไรต่างๆก็ได้รวมไปถึงลวดลายหรือว่าสีต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับเราสามารถที่จะคอสตอมได้แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของการเป็นอัพไซเคิลอยู่นะครับถ้าใครกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ที่เล่าเรื่องราวของความยั่งยืนได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางอินบ็อกซ์ของเพจก้องกินกรีนนะครับหรือว่าทางอีเมลก้องกินกรีน@gmail.com หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาล่ะไปฟังกันต่อเลยทีนี้มาเข้าเรื่องแล้วครับว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยฟังแล้วโอ้โหเห็นผลกระทบเรื่องทรัพยากรต่างๆมากมายในการบริโภคเนื้อสัตว์แต่ว่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันอยากช่วยโลกนะแต่ฉันก็ยังชอบกินหมูกระทะและคุณจะมาชวนให้ฉันแบบโหกินผักทุกมื้อเลยอย่างนี้เหรอเรากำลังจะสื่อสารอย่างนั้นหรือเปล่าครับหรือคำว่าสมดุลที่คุณจักรชัยพูดตั้งแต่ต้นรายการมาหลายครั้งเลยนะครับมันคืออะไรเรากินอย่างไรให้ดีต่อโลกมากขึ้นครับ ได้เลยครับก็ขอ
แบบพูดอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆเพื่อนๆที่ทานแบบวีแกนที่ไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยโอเคเลยนะฮะเป็นช้อยส์แล้วก็จริงๆทานแบบนั้นก็ช่วยโลกได้เยอะจริงหรือแม้จะเป็นมังสวิรัติก็ตามเนี่ยแต่ว่าในประเด็นที่เราอยากจะสื่อสารก็คือว่าไม่จำเป็นว่าทั้งโลกจะต้องเปลี่ยนมาเป็นวีแกนนะครับเพียงแต่ว่าเรากลับมามองเรื่องของอาหารเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไปหมูกระทะเนี่ยผมก็ทานนะครับแต่ไปภูกระดึงเนี่ยเขาโอ้โหไปถึงเขามีหมูกระทะให้เราก็ทานกับเพื่อนๆคุณจักรชัยยังไม่ได้เป็นมังสวิรัติ 100% ไม่วีแกนใช่ไหมครับยังห่างไกลเลยครับยังห่างไกลแต่ว่าทุกวันนี้จริงๆตั้งแต่ทำงานเรื่องนี้มาปีกว่าก็ปรับมาทานสัดส่วนของเนื้อสัตว์น้อยลงนะครับแล้วก็พยายามดูว่าให้อยู่ในระดับที่เฮ้ยดีต่อโลกและดีต่อเรายังไงเคล็ดลับสำคัญคืออย่างนี้ครับถ้าเราทำไม่ได้ไม่ต้องไปชวนคนอื่นทำหรอกครับเรื่องนี้อันนี้สำหรับผมอันที่หนึ่งนะโอเคแต่บางคนอาจจะทำไม่ได้เพราะติดประเด็นอะไรบางอย่างอันนี้แล้วแต่นะสำหรับผมคิดแบบนั้นอันที่สองก็คือว่ามันทางออกหรือว่าโซลูชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นต้องเป็นอะไรที่มันปฏิบัติได้ไม่ยากจนเกินไปง่ายมีความสุขไม่ไปทอนความสุขของเราให้ลดลงทุกวันนี้ความสุขเอาตัวเราล้วนๆก่อนเลยนะฮะเพราะการกินมันคือความสุขนะส่วนหนึ่งเลยครับผมยอมรับเลยในชีวิตในแต่ละวันนึกถึงเลยฮะว่าอยากจะกินอันนั้นกินอันนี้ทุกวันนี้ผมว่าตัวผมเองหรือหลายท่านเนี่ยความสุขมันไม่ใช่เรื่องที่หาง่ายนะเราเหนื่อยเราทำงานเราต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานนะครับต้องท่านที่มีครอบครัวก็ต้องดูแลลูกนะฮะGen X อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Sandwich Generation ต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลทั้งลูกไปพร้อมกันแรงกดดันมันสูงมากหรือคนรุ่นต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะไปเรียกร้องเขาว่าจะต้อง sacrifice มากกว่านี้หรือต้องอุทิศตัวมากกว่านี้เนี่ยเพื่อจะช่วยโลกหรือแม้ช่วยตัวเองในระยะยาวก็ตามเนี่ยผมว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากอยากจะมาห้ามผมกินสเต็กอีกเหรอใช่ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองทำอะไรที่มันจะต้องเป็นทางออกที่ไม่ไปลดทอนความสุขของเขาแต่ได้ผลอุ้ยยังไงฮะคืออาหารอร่อยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเนื้อสัตว์ล้นขนาดนั้นนะแต่ถ้าพูดกับสเต็กมันก็ไม่ล้นไม่ได้เพราะสเต็กมันก็คือสเต็กแต่สเต็กมันก็ไม่จำเป็นต้องทานทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีการถ้าเราลดสัดส่วนลงมาเอาถ้าผมพูดแบบง่ายที่สุดเลยท่านลดได้แค่ไหนอ่ะท่านลดไปเลยแล้วท่านแทนด้วยพืชเท่าที่จะเป็นไปได้ท่านลดแล้วท่านแทนด้วยพืชอันเนี้ยท่านทำได้แค่ไหนดีแค่นั้นอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับถ้าลดเนื้อลงไปสัก300 กรัมท่านก็ประหยัดการใช้น้ำไปได้ตั้ง600 กว่าลิตรละอย่างนี้เป็นต้นทำได้แค่ไหนแค่นั้นไม่เป็นปัญหาเลยครับลดสเต็กไป1 มื้อลดสเต็กไป1 มื้อก็ช่วยได้มากนะครับหรือว่ามื้อนี้วันนี้กินเนื้อเยอะแล้วพรุ่งนี้กินเนื้อน้อยหน่อยหรือเมื่อเที่ยงกินเนื้อเยอะแล้วตอนเย็นเบาหน่อยอย่างนี้เป็นต้นท่านออกแบบตามสบายตามสไตล์ของท่านเลยนะครับเอาแบบชอบแบบไหนทำแบบนั้นอันนี้ยังไม่ต้องไปถึงสูตรเลยนะว่ากี่ส่วนเอาแค่แบบลดได้เท่าไหนก็ช่วยได้เท่านั้นแล้วก่อนเลยเอาที่ตามที่สบายใจก่อนเลยใช่ก็ช่วยแล้วทำได้แค่ไหนแค่นั้นดีกว่าไม่ทำอันนี้แน่นอนเลยนะครับอันนี้สเต็ปแรกสเต็ปถัดมาก็คือว่าถ้าอย่างนั้นแต่เป้าหมายของประเทศไทยถ้าจะมองในแง่ของนโยบายของรัฐบาลของภาครัฐต่างๆที่เราจะต้องมุ่งไปเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยถ้าจะให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ภายใต้ข้อตกลงปารีสที่มีการตกลงกันตามเป้าหมายไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสจากค่าเฉลี่ยของก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีเขาเรียกว่า projection คือเป้าหมายของการแบ่งที่มาของโปรตีนเนี่ยที่เราเทียบกับที่พวกบริโภคปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-50 นั่นหมายความว่าวันที่เราเดินไปถึงปี 2050ก็เรียกว่า50-50-50 หรือ50 คูณ 3 สำหรับผมเนี่ยนะครับปี 2050 ซึ่งคือ20 กว่าปีจากนี้เท่านั้นเองเนี่ยนะครับท่านเคยบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ขนาดไหนเนี่ยถ้าบริโภคลงไปสักได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วแทนที่ด้วยโปรตีนและกากใยจากพืชจะช่วยโลกได้แน่นอนและโลกเราจะพ้นวิกฤตได้ในขณะที่คุณภาพชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยนะครับมันก็จะมีตัวเลขไกด์ไลน์ของคณะกรรมการ Eat Lancet นะครับ Lancet เนี่ยเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มี journal ออกมาที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับผลิตในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆมาโดยตลอดและเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยนะครับ Eat เนี่ยเป็นเรื่องของการทานอาหารนะครับ Eat Lancet ทีนี้เขาก็กำหนดมาเลยว่าสัดส่วนการได้รับสารอาหารแบบไหนของมนุษย์เอาที่อยู่ที่ว่าวันหนึ่งได้ 2,500 แคลอรี่
ซึ่งเยอะนะ จริงๆคนไทยส่วนใหญ่ใช้ไม่ถึงหรอกโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสายออกกำลังกายสายฟิตเนสขนาดนั้นเนี่ยอันนี้แสดงว่าเยอะละฉะนั้นท่านบริโภคตามเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงว่าท่านขาดแน่นอนเอาหมูเนื้อไก่รวมกันเนี่ยนะครับหมูเนื้อไก่รวมกันเนี่ยสัปดาห์หนึ่งอะถ้าท่านทานไม่ต่ำกว่า3ขีดหรือ300 กรัมท่านไม่ต้องห่วงนะแต่ว่าต้องได้โปรตีนจากแหล่งอื่นนะครับผู้ที่เป็นมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์เลยก็จะเอ้าไม่จริงๆท่านไม่ต้องทานเนื้อสัตว์เลยก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นโจทย์ที่ต้องมีความรู้นิดหน่อยเช่นจะได้ B12 จากไหนจะได้แคลเซียมจากไหนซึ่งล่าสุดในกระแสหลายท่านพูดถึงไข่ผำเนี่ยโอ้โห B12 เพียบครับโปรตีนก็สูงคนมองเป็นซูเปอร์ฟู้ดหรือเหล็กไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยขาดธาตุเหล็กนะครับถ้าเป็นสายอาหารตะวันตกเนาะโอ้โหต้องไปทานโกโก้โกโก้นิปโกโก้พาวเดอร์แน่นอนครับเขามีเหล็กแต่มะเขือเราก็มีมะเขือเปราะมะเขือพวกเราก็มีท่านน่ะไม่ต้องห่วงเรื่องทานเนื้อสัตว์หรอกครับท่านทานแบบนี้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาผมบอกไงโจทย์มันต้องง่ายมันต้องง่ายเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าทานไปเถอะครับแต่ว่าแล้วลดเท่าที่ลดได้แล้วแทนด้วยพืชทำด้วยแทนด้วยพืชอะไรแทนด้วยอะไรก็ได้ครับที่อร่อยที่ชอบให้มันหลากหลายเข้าไว้ณขนาดนี้วิกฤตของมนุษย์โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือคนเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่วิกฤตการขาดโปรตีนครับวิกฤตการขาดไฟเบอร์เราขาดไฟเบอร์แล้วพอขาดไฟเบอร์แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีประเด็นด้านการขับถ่ายมันตั้งภูมิคุ้มกันการยืนยาวของชีวิตอารมณ์มูดต่างๆเนี่ยมันเกิดวิกฤตต่อเราจริงๆในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราขาดพืชทุกวันนี้เราขาดพืชเราไม่ได้ขาดเนื้อสัตว์เพราะเราบริโภคเนื้อสัตว์กันเยอะมากแต่ในระยะยาวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดมากๆเลยก็คือว่าทุกวันนี้ค่าเฉลี่ยของอายุของมนุษย์เนี่ยมันสูงขึ้นเยอะสูงขึ้นเรื่อยๆครับเขาเรียกว่าlife span ไปไกลขึ้นแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นไม่ได้เป็นสัดส่วนกันคือ health span คือระยะเวลาที่เรามีชีวิตที่ดีหรือมีสุขภาพที่ดีเช่นเรายังเดินได้ไปไหนมาไหนได้คล่องนะครับเรามองเห็นได้ดีเราไม่มีโรคประจำตัวที่ทำให้เราเหนื่อยง่ายหรือมีความเสี่ยงหรือเราติดเตียงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามกันนั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่มีชีวิตที่สุขภาพไม่ดียาวนานขึ้นมีงานของทิว Collective เองเนี่ยปล่อยออกมาเมื่อตอนเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่าจำนวนปีที่เราเสียไปเพราะเราบริโภคเนื้อสัตว์ล้นเกินคือเกินจากที่ Eat Lancet กำหนดไว้เนี่ยนะครับแล้วสูญเสียไป150ล้านปีโดยรวมนะครับโดยรวมเราเสียไป150ล้านปีก็คือปีที่เราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะหมายความว่าไงครับงงไหมคือเอาชีวิตอย่างสมมุติว่าเราแทนที่เราจะมีชีวิตที่ทำอะไรได้จนถึงอายุ75ครับปรากฏแค่70เราก็ติดเตียงละยกตัวอย่างแต่เราอยู่ไปจนถึง75นะฮะหรือเราแทนที่เราจะอยู่ถึง80 75เราก็เสียชีวิตละอย่างนี้เป็นต้นจำนวนปีที่สูญหายไปที่เราควรจะมีแต่เราทำมันหายไปเพราะเรากินเนื้อมากเกินไปเนี่ยนะครับนับรวมของโลกเนี้ย150ล้านปีโอเค150ล้านปีครับผมนะครับแล้วนับรวมกับถ้าจะคิดกลับมาเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะดูแลมันไม่ว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับตัวเลขค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ 1.6 trillion US ดอลลาร์หรือว่า 5.6 ล้านบาทกับการรักษาตัวกับการรักษาตัวแม้แต่ท่าน productive นะครับแต่ท่านต้องไปซื้อยาคุมความดันนะครับยาคุมน้ำตาลไขมันต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเงินประมาณขนาดนั้นเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยของที่สหรัฐอเมริกาเข้าใจว่า3 เดือนสุดท้ายของชีวิตคือ3 เดือนที่ใช้เงินมากที่สุดโดยค่าเฉลี่ยที่เขาบอกว่าทำงานเก็บเงินรักษาตัวตอนแก่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแพทเทิร์นของการวางไว้ในอนาคตแฮปปี้จากการกินไปเถอะครับแต่กินแบบว่าเฮ้ยต้องสร้างความหลากหลายนึกถึงบ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันบอกว่าเฮ้ยระยะสั้นระยะสั้นงานวิจัยตอนนี้บอกเลยครับท่านเปลี่ยนการกินวันเนี้ยคืนนี้ท่านก็รู้สึกละวันต่อวันท่านเคยไหมว่าแบบว่าโอ้โหท้องอืดนอนไม่หลับมันตึงไปหมดพักผ่อนไม่ได้หรือกินแล้วรู้สึกเครียดนะครับน้ำตาลสวิง
คุมไม่อยู่รู้สึกอารมณ์ผันผวนต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าท่านบริโภคพืชมากขึ้นอันนี้คือประโยชน์ของพืชนะครับระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสมูทขึ้นนะครับอารมณ์โอเคขึ้นนอนหลับสบายขึ้นนะครับท่านก็จะมีไม่ต้องรอไกลไม่ต้องรอจนวัยเกษียณนี่คือระยะสั้นวันนี้พรุ่งนี้ท่านก็เห็นแล้วท่านเปลี่ยนการกินผมว่าเกิดตามงานวิจัยเขาบอก2 อาทิตย์ไขมันในเลือดก็ลงแล้วครับนะถ้าท่านเปลี่ยนการกินแบบไม่ได้ต้องเลิกบริโภคเนื้อสัตว์นะครับปรับการกินมาแบบที่สมดุลแบบนี้ค่าไขมันในเลือดของท่านก็เปลี่ยนแล้วผมกล้าพูดเพราะว่าผมก็ทำด้วยตัวเองเหมือนกันผมเป็นคนที่ไขมันในเลือดสูงสูงจนแบบว่าแล้วผมก็ออกกำลังกายผมก็ออกกำลังกายหมดแล้วไขมันในเลือดยังสูงหมอก็เพิ่มยาผมไม่เพิ่มแล้วกินยาแล้วปวดกล้ามเนื้ออะไรผมไม่อยากเพิ่มแล้วพอดีมาทำเรื่องนี้พอดีเลยเฮ้ยลองดูมั้ยเราลองเปลี่ยนการกินว่าเป็นยังไงแต่ที่สำคัญคือถ้ามันเปลี่ยนเดือนเดียวเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์เปลี่ยน2 เดือนไม่เกิดประโยชน์มันจะต้องเปลี่ยนยาวๆครับเปลี่ยนตลอดไปไว้ง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องเมนเทนความสุขเราไว้ได้ผมก็เลยลองปรับการกินแบบว่าที่ยังแฮปปี้อยู่หิวก็กินไม่อดอาหารเลยฮะหิวก็กินไม่มีคำว่าไม่หิวเลยนะฮะอันนี้จริงๆก็แบ่งปันข้อมูลส่วนตัวแต่มันเป็นแค่คนเดียวมันก็จะบอกได้ยากปีนึงก็น้ำหนักหายไป12 กิโลแล้ว12 กิโลที่หายไปเนี่ยเรียกได้ว่า 90% คือไขมันเนื้อไม่ได้หายไปเนื้อไม่ได้หายไปแต่ที่บอกว่า 90% เพราะอีก 10% เนี่ยก่อนนี้ไม่มีความรู้ไม่ได้ไปออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างกล้ามเนื้อเราก็คาร์ดิโออย่างเดียวไม่เคยรู้เลยว่าคาร์ดิโอเนี่ยมันดูดกล้ามเนื้อไปหมดเราก็ไปออกกับพอเราเริ่มงานนี้กล้ามเนื้อไม่หายละเพราะฉะนั้นแสดงว่ากินแบบนี้กล้ามเนื้อก็ไม่หายไขมันหายค่าเลือดดีขึ้น 30%และลดยาออกไป2 ใน 3การบริโภคเนื้อสัตว์ล้นเกินโดยเฉพาะทำไมก็คือมันมีไขมันอิ่มตัวสูงนะ saturated fat สูงเนี่ยนะครับมันจะส่งผลตรงต่อ3โรคนี้และยังไม่นับถึงจริงๆของ Eat Lancet เนี่ยมีงานวิจัยต่อเนื่องหลังจากที่เขาทำไกด์ไลน์ออกมาหลังจากนั้น 2-3 ปีเนี่ยว่าคนที่บริโภคตามของเขาเนี่ยมีอัตราส่วนเป็นมะเร็งน้อยกว่าได้ไอเดียอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยนะครับเรื่องของการกินที่ดีทั้งต่อเราด้วยแล้วก็ดีทั้งต่อโลกเลยครับผมอยากจะแชร์แผนของปีนี้ให้คุณจักรชัยแล้วก็คุณผู้ชมฟังแล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับคือปีนี้ผมมีความตั้งใจว่าผมจะลดการบริโภคเนื้อสัตว์อย่างจริงจังนะครับคือปกติส่วนตัวผมแพ้อาหารทะเลอยู่แล้วนะครับกินได้เฉพาะแค่ปลาแล้วปีนี้ผมก็คิดว่าผมจะตัดอย่างแรกๆคือเนื้อวัว 100% ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กๆผมก็ไม่ได้กินหรอกครับเนื้อวัวแต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นเริ่มเข้าสังคมกับเพื่อนอ่ะรู้สึกว่าเวลาเราไปกินข้าวกับเพื่อนอ่ะไอ้นี่เราว่ากินไม่ได้ไอ้อาหารทะเลกินไม่ได้เรารู้สึกว่าเราทำให้เขามีปัญหาในการเลือกร้านเราก็เลยโอเคเราก็ลองมากินเนื้อวัวจนกลายเป็นชอบกลายเป็นหนึ่งในมิตรเลิฟเวอร์ไปเลยนี่นะครับก็คือแบบติดใจในรสชาติของเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าน่าจะตัดออกเป็นอันดับแรกเพราะก็เปรียบเทียบกันครับว่าน่าจะเป็นสัดส่วนของการปล่อยมีเทนที่น่าจะมากกว่าเนื้อชนิดอื่นส่วนในการปรับมื้ออาหารเนี่ยในแต่ละวันผมจะต้องมี1 มื้อที่ไม่มีเนื้อสัตว์ครับอันนี้คือแบบใช้หลักเขาเรียกว่า flexitarian ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับคือปรับสมดุลยืดหยุ่นตามที่คุณจักรชัยบอกเลยว่าเอาความสะดวกจริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ยผมก็ไม่ต้องทานเนื้อสัตว์ก็ได้ผมก็ทานเป็นขนมปังหรือว่าแต่ยังมีไข่อยู่นะครับก็ได้ละ1 มื้อผมคิดว่า1 มื้อต่อวันเนี่ยเรา3 มื้อต่อวันผมตัดเนื้อสัตว์ไปได้1 มื้อก็1 ใน 3ของปีนั้นแล้วนะแล้วผมก็จะมีสักวันหนึ่งของสัปดาห์ที่จะเป็นเว้นเนื้อสัตว์ล้วนเลยต่อ1 วันต่อ1 สัปดาห์จะมี1 วันที่เว้นเนื้อสัตว์ล้วนเลยลองให้ ChatGPT คำนวณปรากฏว่าผมถามว่าเนี่ยผมจะมีมื้อที่ไม่ทานเนื้อสัตว์กี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งปีคิดออกมา40 กว่า%เกือบครึ่งเลยนะครับผมงงมากเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้กระทบกับชีวิตอะไรเรามากเลยแค่1 วันต่อสัปดาห์และ1 มื้อต่อวันอะประมาณ40 กว่า%เลยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้แล้วรู้สึกว่าใกล้เคียงกับ 50% อย่างที่คุณจักรชัยบอกเลยและอันนี้เราก็มาดูในสัดส่วนในแต่ละมื้ออีกในแต่ละสัปดาห์อีกนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นรับโปรตีนจากอย่างอื่นได้อีกไหมครับอันนี้มีคอมเมนต์ไหมฮะคือจริงๆอันนี้เนี่ยคือเขาเรียกมนุษย์แห่งอนาคตเลยครับคือมนุษย์แห่งอนาคตเพราะว่าเราจะต้องเดินไปสู่แบบนั้นถึงจุดหนึ่งอ่ะเราต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่บนโลกใบนี้ที่จะผลิตเนื้อสัตว์ประมาณขนาดนี้เพราะฉะนั้นต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
สิ่งเขาเรียกว่าภาพฝันที่เราอยากเห็น ครับ ของถ้าเกิดประชากรไทยดำเนินแบบนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตสุขภาพจะดีขึ้นนะครับจะช่วยโลกได้มากขึ้น ครับ นะครับมีพื้นที่ป่ากลับมาได้มากขึ้น คุณภาพอากาศดีขึ้น PM 2.5 ลดน้อยลง ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนี่คือภาพที่เราอยากเห็นเลยก็คือว่าเราอยากเห็นการเป็น flexitarian เนี่ยคือเป็นนอร์มปกติของสังคมนะครับเป็นนอร์มปกติถามว่า flexitarian คืออะไร flexitarian ก็คือว่าท่านที่บริโภคทุกอย่างแหละครับ ครับ เพียงแต่ว่าท่านบริโภคอย่างสมดุล แล้วก็ตั้งใจที่จะไม่บริโภคเนื้อสัตว์มากจนเกินไป ครับ นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าที่คุณก้องบอกเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยฟังแล้วดีใจมาก โอ้ ๆ แล้ว ครับ ก็เป็นอะไรที่เราเป็นเพื่อนร่วมทางกันนะอันนี้ ครับ คือสิ่งที่ผมก็พยายามได้ทำมาแล้วก็ ครับ เห็นผลจริง ครับ ๆ คือผลต่อโลกเนี่ยเรายังวัดไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นแค่คนเดียว ครับ แต่ผลต่อตัวเราเองเนี่ยมันออกมาผ่านค่าเลือด ครับ ผ่านร่างกายความรู้สึกการนอนหลับการขับถ่ายที่รู้สึกดี ครับ แต่เคล็ดลับนิดนึงครับการลดเป็นสิ่งที่โอเคเลยครับ แต่ต้องไม่ลืมการเพิ่มด้วย ครับ นะแต่ต้องถามว่าไปเพิ่มอะไร บางคนบอกโอ้โหช่วงกินเจนี่สุดโหอ้วนขึ้นเยอะเลยอ่ะ มีแต่แป้ง ถ้า น้ำตล เกิดไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลอันนี้ไม่เหมาะแน่ ครับ ท่านเพิ่มไฟเบอร์และโปรตีนจากพืช ครับ อันนี้เนี่ยจะสุดยอดเลยครับ เพราะว่าพืชที่โดยเฉพาะโปรตีนจากพืชเนี่ย ครับ แล้วเขาจะมีสารเคมีสิ่งที่โพลีฟีนอล ครับ นะครับของเขาเนี่ยมันจะช่วยเข้าไปเสริม ครับ ภูมิคุ้มกัน ครับ สุขภาพที่ดีของร่างกาย ดังนั้นลดเนื้อสัตว์ดีแล้วแต่ในมุมของสุขภาพทิปนิดนึงก็คือว่าต้องระวังแป้งกับน้ำตาลอย่าไปเพิ่มเขา ครับ นะครับไปเพิ่มไฟเบอร์กับโปรตีนจากพืชเพราะฉะนั้นท่านบอกลดกินข้าวแต่บางคนซีเรียสมากบอกถั่วก็มีแป้งมีอะไรคือถ้าท่านทานถั่วนะมันแค่ทานไปเถอะแค่ท่านไม่ไปเติมน้ำตาลกิน ครับ ไปกินขนมหวานไปกินเค้กเยอะๆเนี่ย ครับ ท่านไม่ต้องไปเทียบกับถั่วหรอกบางคนคิดมากไปผมถึงบอกอย่าไปคิดเยอะ ครับ เจอพืชคว้าเลยนะโดยเฉพาะถ้าเป็นโฮลบีนเป็นอะไรแบบนี้มานะเป็นโฮลวีดเป็นอะไรมา ครับ คือเป็นพืชที่มันยังมีเปลือกยังมาทั้งตัวเมล็ดของมันเนี่ ครั ย บ มันจะมีคุณค่าทางอาหารสูงมีไฟเบอร์สูง ครับอ่ะเราพูดถึงการปรับเปลี่ยนจานอาหารของเรานะครับ ครับ ที่จะดีทั้งต่อเราและต่อโลกไปแล้ว ทีนี้อยากจะพูดในมุมของภาพกว้างขึ้นมาหน่อยก็คือการปฏิรูประบบอาหาร ซึ่งผมได้ยินที่คุณจักรชัยพูดบนเวทีนะครับว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ทั้งโลกอย่างแน่นอนก็คือการปฏิรูปอาหาร เราเริ่มเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ เพราะว่าอย่างในสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับท่านในมุมของสุขภาพเนี่ยตัว Dietary Guideline หรือแนวทางข้อแนะนำการบริโภคเนี่ยปรับเป็นโดมิโนเลยครับ ครับ ประเทศที่ 1 ปรับประเทศที่ 2 ปรับประเทศที่ 3 ปรับไปหลายประเทศมากแล้วก็คือแล้วทุกอันที่ตรงกันก็คือว่าลดสัดส่วนการบริโภคเนื้อสัตว์ลง เป็นส่วนหนึ่งนะครับแน่นอนไม่ได้ไปเพิ่มแป้งเพิ่มอะไรแต่ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลงอันนี้เราเห็นมุมด้านสุขภาพ มุมด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยในสภาพยุโรปเนี่ยไม่เกินสักวัน 7-8 ปีนับจากนี้ ภาคการเกษตรของเขาจะเป็นผู้ปล่อยก๊าซอันดับเรือนกระจกอันดับหนึ่งแทนภาคอื่นละอันดับหนึ่งเลยนะครับ แซงเลยเพราะว่าภาคอื่นน่ะมันดีคาร์บอนไนซ์มันถูกลดกันรถยนต์ก็ไปใช้ EV แทนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มมีมาตรการในการที่จะดูแลจัดการในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภาคการผลิตเกษตร ถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่แปลกที่เขาจะต้องมีมาตรการของใครที่คู่ค้ากับเขาจะต้องปรับเช่นเดียวกัน ครับ นะครับทุกวันนี้เขามีแล้วในกรณีของอุตสาหกรรมหนักนะค ครั รับบ เขาเรียกว่า Carbon Border Adjustment Measure หรือ CBAM ครับ เราส่งไปบ้านเขาจะโดนมาตรการกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ได้ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยคาร์บอนมากขนาดนั้น ดังนั้นอาหารต่อไปก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราจะรอให้ถึงวันนั้นแล้วเราค่อยปรับ ครับ หรือเราจะเริ่มปรับวันนี้ ถ้าเราทอถึงวันนั้นแล้วปรับเนี่ยผมเกรงว่าคงจะไม่ทัน ครับผม เราเห็นประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศเริ่มละนะครับจีนเนี่ยเข้าไปแล้วส่วนที่หนึ่ง ครับ เวียดนามเนี่ยสัดส่วนนี้ผมเป็นข้อมูลจากภาครัฐไทยเราเองเนี่ยเขาหน่วยงานภาครัฐละกันแต่ไม่ใช่นโยบายในภาพรวมเนี่ยอีกไม่กี่ปีเขาก็แซงเราเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แค่จะครองอาหารแบบเดิมๆที่เขาน่าจะแซงเราได้อย่าง ครับ กุ้งทุกวันนี้เขาแซงเราไปอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอาหารอนาคตเนี่ยเขาก็จะแซงเราด้วย วิจัยและพัฒนาพันธุกรรม ครับ นะครับพืชโปรตีน และส่งเสริมการผลิตพืชโปรตีน ครับ นะครับส่งเสริมการแปรรูปโรงงานแปรรูปเรื่องของโปรตีน ครับ นะครับและทั้งหมดนี้เขาก็ต้องมีตลาด ดังนั้นก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้บริโภค ครับ เริ่มจากประเทศไทยเราเองก่อน ผมฟังจากนักธุรกิจท่านหนึ่งมาบอกว่าแบ็คพิงค์เนี่ยจะดังระดับสากลไม่ได้ถ้าในเกาหลีเองก็ยังไม่ดังซะก่อนนะเพราะฉะนั้นมันก็คือว่าอาหารแบบนี้เนี่ยในประเทศไทยก็ต้องเกิดการยอมรับเกิดฐาน
การผลิตเกิดฐานของตลาด ครับ หลังจากนั้นเราถึงจะสามารถที่จะ expand มันไม่ต้องรอหลังจากนั้นหรอกครับเอาไปพร้อมกันได้ ดังนั้นอย่างที่บอกก็คือว่าการวิจัยและพัฒนานะครับการส่งเสริมการผลิต แล้วก็การส่งเสริมการขายอันนี้โดยภาครัฐซึ่งภาคเอกชนเนี่ยผมมองว่าหลายเจ้าพร้อมอยู่แล้วที่จะเข้ามา ครับ นะครับอันนี้คือมุมของการปฏิรูปที่ชัดเจนทีนี้กรอบว่าแล้วเป้าหมายจริงๆทำได้แค่ไหนดีแค่นั้นอย่างที่บอกทำได้แค่ไหนดีแค่นั้น ครับ แต่มันมีงานที่ชี้เป็นตัวให้เห็นว่าผลประโยชน์มันจะได้ขนาดไหนอย่างไร ครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราระบบอาหารของเราเนี่ยจะผลิตอยู่ภายใต้กรอบที่จะเพิ่มอุณหภูมิของโลกไม่เกิน 1.5 องศาเนี่ยเราควรที่จะต้องมีเป้าหมายการผลิตพืชโปรตีนและบริโภคพืชโปรตีนอยู่ขนาดไหน ทางเดินจากนี้ไป 20 กว่าปีจนถึงปี 2050 อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับก็คือว่าผลิตโปรตีนจากพืชขึ้นมาทดแทนเนื้อสัตว์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับอันเนี้ยเราอยู่ภายใต้ 1.5 องศาเซลเซียสแน่นอนนะครับและถ้าเราทำแบบนี้ได้จริงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ นะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าก็เราก็จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมหาศาลอันนี้แน่นอนนะครับอันที่สองก็คือว่าเราจะลดพื้นที่การที่ใช้เพาะปลูกพืช ครับ เพื่อเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับแล้วเอาพื้นที่มาปลูกพืชเพื่อเลี้ยงมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับยังเหลือพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยอยู่ที่เดี๋ยวผมต้องดูตัวเลข 21,700 ตารางกิโลเมตรที่เราจะได้กลับมาเลย จะปลูกป่าก็ได้ครับท่านจะทำเป็นอะไรก็ได้จะได้พื้นที่เทียบเท่ากับจังหวัดนครราชสีมา คือเราจะมีพื้นที่เท่ากับโคราชเขาใหญ่เลยทั้งหมดเนี่ยกลับมาในประเทศไทย ครับ นะฮะแทนที่เราจะไปต้องไปหาพื้นที่เราจะกลับมาท่านจะเอาให้คนยากคนจนอยู่ท่านจะแบ่งไปปลูกป่าเป็นสวนเป็นอะไรแล้วแต่เลยครับ มันจะกระจายนะมันไม่ใช่หมายถึงที่ใดที่หนึ่งนะครับแต่มันจะกลับมาขนาดนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจถึงประมาณ 1.3 ล้านบาทนะครับ 1.3 ล้านบาทเทียบเท่าก็ประมาณ 1.15 ล้านตำแหน่งงานของงานที่จะทำเข้ามาแต่ถ้าเกษตรกรไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเกษตรกรมากขึ้นก็คือว่าหมายถึงว่าสวัสดิการของรายได้ของเกษตรกรเขาก็จะสูงมากขึ้นอันนี้เนี่ยเราสร้างมีงานวิจัยสร้างฉากทัดเอาไว้ก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลเนี่ยเดินไปได้แค่ไหนก็ได้เท่านั้นนะครับอาจจะมีข้อจำกัดตรงนั้นตรงนี้ก็จะช่วยได้แต่ถามว่าแล้วทำไมมันถึงทำไมจะต้องมาพูดแต่เรื่องเนื้อสัตว์เราทำอย่างอื่นไม่ได้หรอเช่นลดการเขาเรียกอะไรนะลดฟู้ดเวสต์นะครับอาหารเหลือทิ้งนะครับหรือปรับการผลิตเช่นเปลี่ยนจากผลิตอุตสาหกรรมใช้สารเคมีเข้มข้นนะครับมาเป็นการผลิตแบบยั่งยืนนะครับหรือออร์แกนิกและ regenerative agriculture ถามว่าไม่ควรทำอย่างนั้นเหรอควรทำครับนะครับสิ่งเหล่านั้นนะควรทำอย่างยิ่งฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าจากตัวเลขเป้าหมายนะครับเอาของโลกนี่เลยเนี่ยนะครับเราจะจากระบบเกษตรเนี่ยที่ใช้โลดอยู่รอดได้เนี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะต้องลดลงไปตัวเลขอยู่ที่14กิกะตันถามว่า best case scenario ในการลด food waste ซึ่งต้องทำนะครับนะท่านถ้าทานอาหารเหลือท่านควรจะทานให้หมดหรือผักที่มันไม่ค่อยสวยท่านก็เอามาทานได้นะครับควรต้องทำมันจะลดไปได้ประมาณ1กิกะตันครับซึ่งเยอะนะฮะสำคัญ1กิกะตันเยอะมากครับอีกคาร์บอนอีควิวาเลนต์นะครับเทียบเท่ากับคาร์บอนนะครับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตแบบยั่งยืนใช้ให้ดินเนี่ยมันแอบสอบก๊าซเรือนกระจกลงไปไม่ใช่ทำเป็นระบบอุตสาหกรรมลดการใช้เคมีแบบเข้มข้นต้องทำไหมครับต้องทำครับมันจะลดได้แค่ไหนครับมันจะลดได้เบสเคสเซนโรอยู่ที่ประมาณ5กิกะตัน5 บวก 1เป็น6แต่เราต้องลด14อ๋อยังไม่พอตัวที่จะลดได้อีก8คือโปรตีนทรานซิชันคือการปรับการบริโภคเนื้อสัตว์ลดลงแสดงว่าเท่ากันเนี่ยนะครับมันตัวที่จะเซฟโลกได้มากที่สุดคือการลดเนื้อสัตว์ไม่ใช่เลิกนะครับคือการลดเนื้อสัตว์จะเซฟได้มากที่สุดมากกว่า2อย่างคือต้องทำ3อย่างนี้รวมกันแต่ถ้าขาดการบริโภคเนื้อสัตว์ทำอีก2อย่างให้ตายยังไงก็ห่างไกลมากๆเลยแถมการลงทุนต่อหน่วยนะครับสมมุติเอาเงินลงทุนเท่ากันมาเปลี่ยนเพื่อพัฒนาอย่างเช่นที่บอกว่าฟู้ดแพลนท์เบสต่างๆเนี่ยกับการลงทุนต่อหน่วยเพื่อจะไปจัดการอีก2เรื่องที่บอกเนี่ยนะครับการลงทุนต่อหน่วยเพื่อทำแพลนท์เบสถูกกว่าการปฏิรูปภาคเกษตรก็คือเรื่องฟู้ดเวสต์ต้องจัดการนะครับเรื่องการผลิตแบบยั่งยืนก็ต้องส่งเสริมนะครับแต่เรื่องของโปรตีนเนี่ยถ้าท่านไม่พูดถึง
ยังไงก็ไม่รอด ดังนั้นก็จึงบอกว่าเรื่องการปฏิรูปของประเทศไทยในการเดินไปข้างหน้าแบบนี้ ก็จะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับเรายังเป็นครัวโลกได้อยู่ต่อไปในวันที่โลกเข้าสู่อนาคตเราก็ต้องเป็นครัวแห่งอนาคตทุกวันนี้เราก็มีพูดกันเรื่องฟิวเจอร์ฟู้ดกันเยอะอันนี้เนี่ยนะครับต้องก้าวไปตรงนั้นให้ได้และในขณะเดียวกันเราก็ต้องพร้อมสู่อนาคตซึ่งเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเป็นสังคมที่มีสุขภาพดีไม่ต้องสูงวัยก็ได้คนวัยทำงานคนวัยรุ่นมีสุขภาพที่ดีก็ต้องมีอาหารที่โจทย์แบบนั้นสองอย่างนี้ผมจึงมองว่าเป็นหัวใจสำคัญของอย่าเรียกว่าการปฏิรูปอาหารเลยผมปฏิรูปประเทศเลยฮะเพราะว่าเราจะระบบเศรษฐกิจเราจะพันผวนมากถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพประชากรที่ไม่ดีแล้วก็เป็น aging society ต่างหากนะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะส่งออกอาหารอย่างที่เราส่งออกได้อยู่ในปัจจุบันเราคงยังไม่อยากให้เกิดภาพนั้นครับไปแตะเรื่องของโลกสักนิดนึงครับเห็นว่าประเด็นเรื่องอาหารเนี่ยก็ถูกพูดถึงในการประชุม COP28 ที่ผ่านมาใช่จริงๆก็ตั้งแต่ที่ดูไบก็เรื่องนี้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับว่าที่จะต้องเอาเข้ามามี action plan ที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเรารู้คือการประชุมระดับโลกอะไรก็เดินไปไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกครับมันก็ต้องค่อนข้างช้าแต่เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าการแต่ก่อนหน้านี้เขาพูดเรื่องพลังงานฟอสซิลเรื่องภาคอุตสาหกรรมอะไรต่างๆตอนนี้เริ่มมีการกำหนดเป้าหมายที่จะนะเฟสดาวน์ลงไปเรียบแล้วในกรณีของฟอสซิลพอเรื่องของเกษตรขึ้นมาเนี่ยเราคาดการได้เลยว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยในระยะเวลาไม่นานเนี่ยข้อกำหนดข้อบังคับก็จะมาเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนตอนที่ดูไบคอป28ที่มีการเรื่องของการปฏิรูปภาคเกษตรเข้ามาและการกำหนดที่จะต้องมีแอคชั่นแพลนที่ชัดเจนเนี่ยนะครับทำให้การส่งสัญญาณเราก็ต้องอ่านสัญญาณตรงนั้นให้ทันแต่นี้ผมคิดว่าสัญญาณที่ระดับ UN อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอเราต้องดูสัญญาณในประเทศต่างๆด้วยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ประเทศในหลายประเทศในสหภาพยุโรปเริ่มมีมาตรการทางภาษีกับการผลิตเนื้อสัตว์ในบ้านเขานะเดนมาร์กเป็นต้นนี้เห็นชัดเจนมากอย่างที่บอกเราเรียกเป็นประเทศโคนมของเขาเนี่ยตอนนี้เขามี plant based master plan เดินจะนำประเทศไปสู่ plant based เลยครับถามว่าพวกเลิกบริโภคกินนมไหมไม่เลิกหรอกครับเพียงแต่ว่า plant based เนี่ยจะเข้ามาแทนที่อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเราเห็นประเทศกลุ่มตลาดต่างๆเหล่านี้เริ่มมีเราก็จะเห็นแล้วมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอีกสัญญาณหนึ่งก็คือเรื่องของภาคธุรกิจเอกชนนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศตอนนี้เริ่มมีการกำหนดตัวนโยบายชัดเจนเช่นโปรตีนจากพืชต้องราคาไม่แพงจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์ให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้มีสัดส่วนการขายโปรตีนที่เท่ากันนะไม่ใช่ขายโปรตีนจากสัตว์มากแล้วขายโปรตีนจากพืชน้อยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นเป็นเทรนด์แล้วว่าเริ่มมาแบบนี้ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องอ่านให้ทันว่าเดี๋ยวเราจะทันตลาดไหมเราจะสามารถได้ประโยชน์จากตรงนี้หรือเปล่าครับผมสุดท้ายเลยครับจริงๆคุณจักรชัยพูดไปหลายครั้งแล้วแต่ว่ารวบรัดเลยว่าภาพฝันในจินตนาการของประเทศไทยในฝันที่เราจะมีการปรับระบบการผลิตอาหารของเราเนี่ยหรือว่าภาครัฐควรจะสนับสนุนเนี่ยควรเป็นอย่างไรบ้างครับก็ผมขอแบ่งเป็น3ส่วนนะผมว่าในระดับของประชาชนทั่วไปนะครับคุณก้องเองผมเองเนี่ยเราอยากจะเห็นเพื่อนๆของเราอยากจะเห็นคนในครอบครัวของเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีส่วนช่วยในการทำให้โลกเราน่าอยู่ไปยาวๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเพิ่มการบริโภคพืชโปรตีนและกากใยจากพืชเนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากเห็นในฝันก็คือว่าเป็นนอมของประเทศไทยนะครับผมจะเรียกว่าเป็น Eastern Mediterranean Diet เลยแล้วกันนะเป็นกระแสโลกเพราะกระแสของโลกเนี่ยถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีมีความสุขต้องทานแบบ Mediterranean Diet แบบอาหารแบบภูมิภาค Mediterranean ผมอยากเห็นว่าอาหารไทยการพวกคนไทยเป็น Eastern Mediterranean Diet ก็คือเป็น Mediterranean Diet ที่มี flavor มีความอร่อยมีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเครื่องปรุงมีอะไรที่มีชื่อมีเสียงแล้วก็คนไทยบริโภคเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยในระดับปัจเจกในระดับการบริโภคเนี่ยอันนี้เป็นภาพฝันว่าถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าโอ้โหสังคมไทยจะน่าอยู่คนที่อยู่ก็มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพชีวิตที่ดีนะครับคุณภาพอากาศก็ดีแต่ถ้าจะทำแบบนั้นได้เนี่ยผู้บริโภคอย่างเดียวเดินไปไม่ถึงหรอกครับนะครับที่จะถ้าเกิดแบบนั้นได้เนี่ยก็จะต้องมีภาครัฐเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับภาครัฐเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีนโยบายคือหนึ่งจะต้องตระหนักต่อเรื่องนี้ตระหนักถึงความเสี่ยงถ้าเกิดไม่ทำอะไรแล้วตระหนักถึงโอกาส
ที่จะสูงมากถ้าเกิดว่าทำอะไร ดังนั้นภาครัฐเนี่ยควรจะเริ่มส่งเสริมการปรับรูปแบบของการบริโภค การส่งเสริมการผลิตโปรตีนจากพืชเข้ามาเป็นสัดส่วนที่สมดุลมากขึ้นนะครับอาหารในโรงเรียนอาหารในโรงพยาบาลอาหารในหน่วยงานภาครัฐเริ่มมีการปรับสัดส่วนแบบนี้เนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าสำคัญแล้วก็ส่งเสริมการผลิตแบบนี้นะครับถ้าภาครัฐไม่ทำอะไรเลยเนี่ยขยับยากสุดท้ายภาคธุรกิจเอกชนภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยภาพฝันอยากเห็นก็คือจริงๆไม่จำเป็นต้องรอภาครัฐหลายธุรกิจเอกชนในต่างประเทศเขาเปลี่ยนแล้วในกรณีซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผมบอกแล้วในยุโรปใกล้บ้านเราประเทศจีนประเทศแถบบ้านเราเนี่ยหรือรวมถึงประเทศไทยเราเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแล้วเช่นธุรกิจกลุ่มโรงแรมกลุ่มการท่องเที่ยวตอนนี้มีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนครับบางโรงกำหนด 30% นะครับการขายของเขาจะต้องมาจาก plant base นะฮะมาจากพืชโปรตีนจากพืชนะครับอาหารที่เขาขายบางโรงเนี่ยถึง 50% ด้วยซ้ำบางโรง 20% ใครทำได้แค่ไหนทำได้แค่นั้นแต่กระแสเริ่มมาในประเทศไทยเราเองนะครับก็มีโรงที่หนึ่งในโรงที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คอมมิตเมนต์ไปแล้วที่ 20% เปลี่ยน procurement เลยครับคือเขาซื้อผลิตจากพันธุ์สัตว์ลดลง 20% นะครับแล้วไปแทนด้วยพืชเข้ามาแล้วก็เสิร์ฟอาหารมีเชฟมีคนทำอร่อยนะครับแล้วภาคธุรกิจเอกชนเองเนี่ยท่านมีเชฟมีผู้รู้มีอะไรแบบนี้เยอะทำเมนูอร่อยออกมาทำอาหารแบบแนวใหม่บางทีบางมื้อไม่จำเป็นต้องไม่มีเนื้อเลยก็ได้แต่มีเนื้อน้อยลงและแทนด้วยอย่างอื่นก็อาจจะอร่อยมากขึ้นดังนั้นผมคิดว่าเป็น3ประสานแบบนี้แหละครับที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราจะเดินไปได้แบบมีความสุขแล้วก็เป็นไปได้จริงในระยะยาวคือผมอยากเห็นธุรกิจที่มีพ่อครัวมีเชฟมีอะไรเนี่ยหันมาพัฒนาสูตรอาหารที่มี plant base นะครับมีพืชมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นและอร่อยแล้วพอคนเข้าไปทานก็เฮ้ยอร่อยดีการเปลี่ยนก็จะเกิดขึ้นได้จริงจริงๆเราเห็นโอกาสทางธุรกิจทางอาชีพอะไรอีกมากมายเลยนะครับที่จะมารองรับกระแสตรงนี้นะครับผมก็วันนี้ได้รับความรู้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อย่างน้อยๆทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเรื่องกินมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับมันเป็นทั้งความสุขมันเป็นทั้งรางวัลในแต่ละวันทั้งเรื่องสุขภาพด้วยแต่ว่าวันนี้เราพิจารณาจานอาหารเราและเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับสุขภาพของโลกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมลภาวะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรหรือไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรือภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเลือกกินในแต่ละวันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่เราปรับสมดุลนะครับเราอาจจะมีโอกาสช่วยโลกได้อาจจะเป็นแนวทางสำหรับการปีใหม่ปรับวิธีการกินใหม่เพื่อโลกที่ดีขึ้นได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณจักรชัยมากๆเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ